สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ข้าเบิ่งย่างปลาเนาะมื้อนี้ฝนตกเบิดมื้อเขาว่าฝนตกเบิดมื้อปลาบ่แห้งเลยสิตั้งไฟกับปลานี่ก็ใหญ่ปลาตะเพียนมันสิหนาวอ่ะนะมื้อพี่แดกก็ไปเลยสิมาย่างลมควันเนาะตกเบิดมื้อมาแต่มื้อนี้มื้อมีแดดเลยโอ้หนาวก็หนาวบ่ย่างว่าสิหนาวสิได้ปลาเนาะ โต๊ะมือมันก็สิโต๊ะอีกมั่งครับมาเอากันมาตากมีแดดมันมีกินหน่อยๆแต่ก็ยังพอแดดเพื่อนละครับเพื่อนสนใจทำอะไรเลยนี่ก็ว่ามันสิโตเบิดมือว่าท่านแต่ว่าแรงนี่ทางบ่ได้แล้วแรงลมแห้งปันนี่ว่าพายุเข่านะครับสำหรับที่นี่มีอย่างหลายเนาะแล้วมาให้เบิ่งวิธีการย่างปลาแล้วก็ย่างตรงนี้ก็คือวันให้ไฟมันค้างเนาะครับสำหรับที่นี่ก็มีอย่างไรก็ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากซับสไครต์กดติดตามนะครับเด้อช่องนอนนาสักดิชแนลสำหรับท่านนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม